จุมมีนายนี่ค่ะทุกคนวันนี้อาลิสได้กล่องจุมมีนายนะคะตัวที่อาลิสอยากได้ที่สุดก็จะเป็นสองตัวนี้เลยค่ะอยากขอให้ได้ตัวที่อยากได้เธอ ใช่ไหมอ๋อนี่ก็คือมีได้อะเฮ้ยคิดว่าซีเค็ดหรือเปล่าเฮ้ย ทำไมมันตัวแปลกๆจัง โอ้ใส่แจ็คเก็ตยีนเหรอ อุ้ยได้ตัวนี้ค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะน่ารักจริงนะคะ น่ารักไหนดู ตัวที่หนูไม่อยากได้ที่สุดก็คือลุงนูค่ะชื่อ อลิสได้ไปเจอกล่องจุ่มที่โลตัสใช่ไหมคะยังไม่เหลือกล่องเดียวนะมันเหลืออีกหลายกล่องอยู่นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ล่ะต้องทำยังไง ต้องรีบไปซื้อเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องอะไรคะหมดค่ะไป ว้ายทำได้ไงเรา